ที่แวะเข้ามารับชมนะคะ ขอขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปยำวุ้นเส้นรวมมิตรไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าค่ะ